สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาสอนพื้นฐานการถักลายเชือกร่มนะคะก่อนรับชมฝากกด Subscribe หรือกดติดตามช่องชมพู่แฮนดี้คราฟให้ด้วยนะคะคลิปนี้จะสอนถักลายเชือกร่มเป็นลายดอกจิกแบบไม่พลิกชิ้นงานกลับนะคะซึ่งลายดอกจิกที่ไม่พลิกชิ้นงานกลับจะทำให้เกิดลายเป็นแถวเป็นแนวเฉียงแบบนี้นะคะเกิดจากการที่เราถักพอคอหรือการถักทีแบบนี้นะคะสลับกับการถักลอหอหรือถักลอดห่วงหรือเพื่อนๆบางท่านเรียกว่าการถักเลื่อนห่วงนะคะถักพอคอสลับกับถักลอหอแบบนี้ไปเรื่อยๆก็จะเกิดลายที่เป็นแนวสวยงามแบบนี้นะคะเป็นวิธีการถักที่ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยแต่เกิดลายที่สวยงามนะคะตัวลายเต็มๆก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะส่วนวิธีการเริ่มต้นชิ้นงานให้เริ่มต้นด้วยการถักโซ่ขึ้นมานะคะจำนวนโซ่ก็แล้วแต่ขนาดชิ้นงานที่เราต้องการถักเลยนะคะถักโซ่เสร็จในแถวแรกเราจะถักด้วยลายซิงเกิลโครเชต์หรือถักคอทอนะคะนั่นก็คือสัญลักษณ์การถัก X หรือควักธรรมดานั่นเองนะคะชิ้นนี้จะถักกระเป๋านะคะก็เลยถักวนไปรอบโซ่ไปกลับแบบนี้นะคะจากนั้นในชิ้นงานกระเป๋าชิ้นนี้แถวที่2จะยังคงถัก X หรือควักธรรมดาอยู่นะคะส่วนชิ้นงานของเพื่อนๆคนไหนจะถัก X เพียงแค่1รอบหรือถักมากกว่า2รอบก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะต่อไปในแถวที่3ชิ้นนี้จะเริ่มต้นถักลายให้เราพันเข็มแบบนี้เพื่อถักพอคอนะคะแท่งเข็มเกี่ยวไหมในหลักถัดไปและถอดเข็มผ่านทั้ง3เส้นเลยนะคะหลักถัดไปถักลื่นห่วงค่ะถักสลับลายกันไปนะคะถักพอคอและลื่นห่วงสลับกันไปแบบนี้จนครบรอบแถวเลยค่ะถักวนไปจนครบรอบแถวในชิ้นงานชิ้นนี้จะไม่ลงตัวนะคะจะเหลือช่องว่างที่เราถักเลื่อนห่วงอยู่เป็นตำแหน่งที่เราต้องถักพอคอลงไปเราจะพันเข็มนะคะและข้าม1หลักตรงตำแหน่งที่เชื่อมต่อระหว่างแถวไปถักพอคอหรือถักเอฟลงบนหลักของพอคอนะคะข้าม1หลักเฉพาะแถวนี้นะคะจากนั้นก็ถักสลับกันไปเหมือนเดิมโดยเราจะถักเลื่อนห่วงลงไปบนหลักของเลื่อนห่วงค่ะแต่ถ้าชิ้นงานของเพื่อนๆคนไหนที่หลักตรงกันเลยเราก็ไม่ต้องข้าม1หลักก่อนเริ่มต้นลายแถวที่2นะคะโดยให้เรายึดหลักไว้ว่าเราจะถักพอคอหรือถักเอฟลงไปบนหลักของเอฟ
และถักเลื่อนห่วงลงไปบนหลักของเลื่อนห่วงจึงจะเกิดลายตามตัวอย่างชิ้นงานนะคะให้เราถักชิ้นงานแล้วก็เช็คไปด้วยนะคะว่าเราลงหลักถูกต้องไหมนะคะถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะต่อไปเป็นการถักลายแถวที่3ตรงนี้ก็ถักวนต่อไปได้เลยโดยเน้นนะคะอย่าลืมดูว่าเราต้องถักพอคอหรือถัก F ลงไปบนหลักของ F และถักเลื่อนห่วงลงไปบนหลักของเลื่อนห่วงจึงจะเกิดลายดอกจิกที่เรียงตัวกันสวยงามนะคะเราสามารถถักลายแบบนี้สลับกันไปจนได้ขนาดความสูงของชิ้นงานตามที่เราต้องการเลยนะคะถือว่าเป็นการถักลายที่ง่ายมากและเกิดลวดลายที่สวยงามละเอียดมากเลยนะคะสำหรับงานชิ้นนี้จะถักไปเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะคะถ้าใครต้องการเรียนวิธีการถักกระเป๋าสะพายข้างด้วยลายสีสวยแบบง่ายๆไปเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นำมาฝากเพียงเท่านี้อย่าลืมฝากกด Subscribe หรือกดติดตามด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ